ตอนนี้ก็มาที่ Dive Center ชื่อว่าดูนนะตัวของชาวออสซี่ก็กำลังจะเดินทางไปทูลัมเบนเป็นชอร์ดิฟครั้งแรกของเราและของทริปนี้ตูลัมเบนเป็นชื่อของหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบาหลีที่แห่งนี้มีเรือจมที่มีชื่อเสียงและดึงดูดนักดำน้ำหลายคนให้มาเยี่ยมชมแต่การเดินทางไปที่ตูลัมเบนต้องนั่งรถไปกว่า2 ชั่วโมงถึงแล้วแจ้2 ชั่วโมงกว่าในการนั่งรถตูลัมเคนอ๋อ in here in the pool the area we have this area so normally it's 1 2 3 that is a shore dive so we can dive around here and then so second dive later you can choose ที่นี่ถือว่าเป็น Shore Dive หรือว่า Beach Dive ครั้งแรกของผมก็คือการที่เราไม่ได้ลงจากเรือแต่เราจะเดินลงไปจากชายหาดเพื่อไปดำน้ำในจุดที่กำหนดอุปสรรคใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อก็คือลักษณะของหินก้อนใหญ่บนชายหาดนี้ที่ทำให้เราเดินได้ลำบากมากนอกจากนั้นหินเหล่านี้ยังมีสีดำทำให้กักเก็บความร้อนได้มากและสามารถทำให้ผิวหนังของเท้าเราไหม้ได้ถ้าหากว่าไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันอย่างรองเท้าการที่เราเดินลงจากชายหาดนั้นทำให้เราต้องหยุดบริเวณน้ำตื้นเพื่อทำการใส่ฟินก่อนที่จะลงไปน้ำลึกซึ่งหินก้อนใหญ่ก็เป็นอุปสรรคในบริเวณน้ำตื้นที่ทำให้เราทรงตัวได้ยากเช่นกันจุดเด่นของ Dive Site ตรงนี้ก็คือการมีเรือ USAT Liberty จมอยู่เรือนี้เป็นเรือของกองทัพสหรัฐใช้ในการลำเลียงกำลังพลในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มันถูกกองทัพญี่ปุ่นโจมตีและจมลงในช่วงปี 1942 เหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในช่วงปี 1963 ได้ทำให้เรือนี้ตะแคงข้างลงและกลายเป็น Dive Site ที่มีชื่อเสียงของตูลัมเบนจนปัจจุบันระยะทางจากหาดไปจนถึงเรือนั้นไม่ไกลแต่ระหว่างทางก็เป็นภาพที่อยากจะดำไปนานๆพบกับบริเวณพื้นทรายสีดำเนียนสะอาดและมีโขดปะการังเป็นระยะสวยงามและสมบูรณ์มากรวมไปถึงปลาหลายชนิดที่เราเคยเห็นอยู่เป็นปลาสวยงามในตู้ก็พบเห็นได้ง่ายๆตั้งแต่บริเวณน้ำตื้นของตูลัมเบนผมขอตั้งข้อสังเกตด้วยตัวเองว่าระบบนิเวศชายฝั่งของบาหลีนั้นมักมีสาหร่ายทะเลขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าแมคโครอัลกีขึ้นแทรกในแนวปะการังแต่กลับพบกลุ่มไมโครอัลกีหรือที่เรามักเรียกว่าตะไคร่รวมถึงเม่นทะเลที่กินตะไคร่เหล่านั้นเป็นอาหารเป็นปริมาณที่น้อยมากๆนั่นน่าจะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของแนวปะการังได้เป็นอย่างดีเราว่ายออกจากชายหาดมาไม่นานเราก็มาถึงหัวเรือ USAT Liberty
อย่างไม่ทันตั้งตัว การเข้ามาจากทางด้านล่างของซากเรือทำให้เรานึกว่านี่คือหน้าผาใต้น้ำที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งด้วยซ้ำไป เรือยูแซตลิเบอร์ตี้นั้นถูกปกคลุมไปด้วยปะการังน้อยใหญ่ รวมไปถึงฟองน้ำจนมองแทบจะไม่ทันสังเกตว่านี่คือเรือ ปลาสินสมุทรหางเส้น หรือบลูโครานว่ายผ่านหน้าผมไปอย่างใจเย็น เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นในธรรมชาติ ปะการังทั้งอ่อนและแข็งขึ้นปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ แทบไม่เหลือช่องว่างให้การกำเนิดใหม่ ปะการังส่วนมากที่เห็นจะเป็นกลุ่มของมอนติคอร่าซึ่งเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่ปะการังอื่นๆที่ขึ้นแซมอยู่ก็นับว่าพื้นที่แห่งนี้มีความหลากหลายสูงมาก โดยเฉพาะปะการังกลุ่มหนึ่งที่หาได้ยากในทะเลไทย ก็คือพวกเกรโกเนียนหรือว่ากะละปังหา การตั้งอยู่ในเขตภูเขาไฟบริเวณเส้นทางของ Ring of Fire ทำให้ชายฝั่งทะเลของบาหลีนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆ เราเริ่มดำน้ำจากชายฝั่งเข้าหาหัวเรือ แล้วเราก็ว่ายอ้อมขึ้นไปทางดาดฟ้าเรือสำรวจดูความเป็นไปต่างๆที่เกิดขึ้น ปะการังน้อยใหญ่เติบโตปกคลุมเป็นบ้านให้สิ่งมีชีวิตมากมาย หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นได้บ่อยมากในแถบนี้คือปลาสินสมุทรบ้างเหลืองและปลาโนรีเทวรูปซึ่งปลาทั้งสองชนิดพบได้ในตลาดปลาสวยงามแต่ไม่พบในทะเลอ่าวไทย ตลอดระยะเวลาหลายปี เราได้เห็นว่าทั่วโลกมีความพยายามสร้างแนวปะการังเทียม โดยการใช้ยุทโธปกรณ์เก่า ไม่ว่าจะรถถังหรือว่าเรือรบ ในการวางทิ้งลงไปในทะเล เมื่อเวลาผ่านไปปะการังมาเติบโตขึ้น เป็นภาพที่สวยงามและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เหล่านี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าทรัพยากรธรรมชาติที่แสนเปราะบางเหล่านี้ มีความพยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองได้ดีขนาดไหน เรามุ่งหน้าเข้าไปที่สะพานเรือ เพื่อชื่นชมความงามของแสงและสีของการเวลา และพบกับแมงกะพรุนตัวน้อย ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอันตรายใคร Dive Leader ของเรายื่นมือมาข้างหน้า คว่ำมือลงประสานกันพร้อมขยับนิ้วโป้งขึ้นลง เป็นสัญลักษณ์ของนักดำน้ำว่าเราเจอเต่าทะเล เต่ากระวัยรุ่นตัวนี้กำลังหากินและอาศัยเรือยูแซตเป็นบ้านในการอาศัยของมัน ผ
หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน พวกเราเดินทางไปที่จุดดำน้ำอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน ชื่อว่า Coral Garden บริเวณนี้ก็เป็น Artificial Reef อีกจุดหนึ่งที่สร้างขึ้น โดยพื้นฐานแล้วพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นทรายโล่งๆมากกว่าจุดแรกที่เราได้ลงไปดำจึงมีการนำแท่นปูนเป็นรูปสิ่งต่างๆมาตั้งเอาไว้ไม่ว่าจะหินรูปโลมาหรือตัวอักษรคำว่าตูลัมเบนแม้จะไม่ใช่ปลาหายากแต่สินสมุทรจักรพรรดิโชว์ตัวที่นี่เป็นครั้งแรกให้ผมได้เห็นเรายังคงดำน้ำต่อไปดูโครงสร้างหินปูนต่างๆที่มนุษย์ทำขึ้นหลายโครงสร้างถูกปะการังปกคลุมจนดูได้ยากว่ารูปร่างเดิมเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำขึ้นหรือว่าขึ้นเองโดยธรรมชาติแต่โครงสร้างเหล่านี้ก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โล่งรวมทั้งยังมีการแฟลกปะการังมาติดเอาไว้ตามจุดต่างๆเหมือนว่าจุดนี้จะมีความน่าสนใจน้อยกว่าแต่จริงๆแล้วก็มีอะไรให้ดูได้เยอะเหมือนกัน Dive Leader เจอกุ้งพยาบาลเขาพยายามที่จะยื่นหน้าลงไปให้กุ้งพยาบาลทำความสะอาดเขาอ้าปากต้อนรับกุ้งเหมือนปลาใหญ่ทุกกองหินเล็กๆบริเวณนี้มีเรื่องราวของตัวเองเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆนักดำน้ำสายมาโครคงจะชื่นชอบกับบริเวณนี้มากสายตาผมจับจ้องเห็นปลาวัวหลายตัวในบริเวณนี้ผมเจอปลาวัวลายส้มขนาดใหญ่แต่ปลาวัวที่นี่เหมือนจะไม่ค่อยดุและไม่ค่อยหวงถิ่นเท่าไหร่นักแม้ขนาดปลาวัวไททันอันเรื่องชื่อของอ่าวไทยว่ามีประวัติการเข้าทำร้ายนักประดาน้ำแต่ที่นี่ผมสามารถว่ายไล่ตามได้โดยที่มันไม่ว่าอะไรปลาวัวน้ำเงินเป็นปลาวัวอีกชนิดหนึ่งที่ผมได้พบสีของมันเกือบจะดำเพราะเป็นสีน้ำเงินที่เข้มมากเท่าที่ผมทราบปลาวัวชนิดนี้เป็นปลาวัวชนิดเดียวที่ถูกรายงานว่าพบอยู่รวมกันเป็นฝูงแต่ภาพของการบอกว่าอยู่รวมกันเป็นฝูงนั้นเราก็นึกถึงภาพอยู่กัน 4-5 ตัวแต่ที่นี่เปิดภาพในหัวผมใหม่มันอยู่กันมากกว่านั้นครับและเราก็ปิดท้ายไดฟ์ของเราด้วยการพบปะกับน้องเต่ากระตัวหนึ่งถ้าให้สปอยก็ต้องบอกว่าเราเจอเต่ากระแทบทุกไดฟ์โดยเต่านั้นดูจะไม่สนใจการมาถึงของเราเท่าไหร่เลยตูลัมเบนอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีที่สุดของการดำน้ำแต่มันเป็นประสบการณ์การดำน้ำนอกประเทศครั้งแรกและผมได้เห็นว่าทะเลบาหลีนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากการดำน้ำในประเทศของเราอย่างมากรวมไปถึงองค์ประกอบของระบบนิเวศที่อยู่ใกล้แนวภูเขาไฟจนทำให้พื้นทรายเป็นสีดำสิ่งมีชีวิตมากมายหลากหลายและอุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นการได้มีโอกาสเดินลงจากชายหาดแล้วดำน้ำจากชายหาดมาที่ซากเรือแห่งนี้ก็เป็นประสบการณ์
ที่แปลกใหม่ และผมเพิ่งเคยได้รับ มันดูเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่มีซากเรืออยู่ห่างจากฝั่งแค่ประมาณ 40 เมตรเท่านั้น ส่วนตื้นที่สุดเขาว่ากันว่าแค่ประมาณ 5 เมตร ส่วนลึกที่สุดของเรือประมาณ 30 เมตร สำหรับไดฟ์นี้ก็หมดเวลาแล้ว ผมคงต้องขึ้นจากน้ำสักที เราพบกันใหม่ไดฟ์หน้า ว่าผมจะพาทุกท่านไปไดฟ์ที่ไหน ถ้าหากว่าชอบมีความสุขและเพลิดเพลินกับการชมคลิป ก็กดไลค์กดแชร์และติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดไดฟ์หน้า หรือสาระความรู้ที่ผมจะนำมาฝาก ในคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ